ติมอะไรนะ แตงโม ไหนมันมีเม็ดแตงโมไหมเล็ดนะไม่ไหนตัวไอติมมีเม็ดแตงโมไหมคะ ไม่มี อื้อหืออร่อยไหม มีสีอะไรบ้างคะ มีสีอะไรบ้างคะลูก สีแดงภาษาอังกฤษว่าไง น่ะ สีเขียวอ่ะ แล้วแตงโมอ่ะ แตงโมภาษาอังกฤษว่าไงคะ watermelon อืม ก็มีตังค์แล้วน่าไปจ่ายที่ไหนจ่ายได้ไหมฮะ ความสุขของคนรักไอติมมาเต้นอะไรอ่ะ ไอติมรสแตงโมนะคะของเอสกิโมเนสเล่อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อย โอ้โห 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 เอาเก็บทำไมลูกอ้าวกินให้หมดเลย มาอยู่ฝั่งนี้ ไฟสวย ไหนช่วยตินไหน โอ้โหอร่อยจริงๆ อร่อยจนลิ้นแดงเลยไหมรับลิ้นดูดิเออ Let it go, make my body go. Make our bodies higher and higher.